หากความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางกลับบ้านหากทุกความเจ็บปวดทุกความรักและทุกการพลัดพรากในชีวิตนี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเรียนรู้ที่จิตวิญญาณของเราได้เลือกสรรมาเองหนึ่งในจิตแพทย์และนักสะกดจิตบำบัดระดับสูงอย่างดร.ไมเคิล นิวตันผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลจบการศึกษาปริญญาเอกด้านจิตวิทยาการให้คำปรึกษานักสะกดจิตบำบัดชั้นสูงที่ผ่านการรับรองและเป็นสมาชิกของสมาคมการให้คำปรึกษาแห่งอเมริกาแรกเริ่มเดิมทีดร.นิวตันเป็นนักสะกดจิตบำบัดแบบดั้งเดิมที่คลางแคลงใจในเรื่องการระลึกชาติเสมอมาจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ค้นพบโดยบังเอิญว่าเขาสามารถนำพาคนไข้เดินทางลึกไปไกลกว่าความทรงจำในชาติที่แล้วนั่นคือไปสู่ดินแดนที่เรียกว่าชีวิตระหว่างภพซึ่งเป็นความทรงจำของดวงวิญญาณเป็นโลกวิญญาณที่พวกเขาจากมาด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำความจริงให้ปรากฏเขาได้พัฒนาเทคนิคการสะกดจิตที่ล้ำลึกเพื่อนำคนไข้เข้าสู่สภาวะจิตเหนือสำนึกและถอดรหัสความทรงจำที่ซ่อนอยู่งานวิจัยของเขาไม่ได้มาจากคนไข้เพียงไม่กี่รายแต่มาจากการรวบรวมข้อมูลจากผู้คนนับพันตลอดระยะเวลาหลายสิบปีจนกลายเป็นแผนที่ฉบับสมบูรณ์ของโลกวิญญาณที่น่าเชื่อถือที่สุดเท่าที่เคยมีมาจุดประสงค์ของงานวิจัยนี้ไม่ใช่เพื่อสร้างความเชื่อแต่เพื่อตอบคำถามพื้นฐานที่ว่าเราคือใครเรามาที่นี่ทำไมและเรากำลังจะไปไหนผ่านคำบอกเล่าโดยตรงจากผู้ที่เคยอยู่ที่นั่นมาแล้วต่อไปนี้คือ2เรื่องเล่าจากบันทึกของดร.นิวตันที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่ยังมีความสงสัยต่อการใช้ชีวิตความตายและกฎแห่งกรรมไปตลอดกาลครับกรณีศึกษาที่1บทเรียนอันแสนแพงจากการจบชีวิตตัวเองการจบชีวิตตัวเองเป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนและเป็นความรุนแรงอย่างมากในทุกวัฒนธรรมและทุกศาสนาบนโลกในมุมมองของโลกวิญญาณที่ดร.นิวตันได้บันทึกไว้ได้มุ่งเน้นเนื้อหาไปที่บทเรียนจากการกระทำและการเรียนรู้ภพชาตินั้นๆจากกรณีศึกษาของดวงวิญญาณที่ใช้ชื่อว่าเอมี่ได้เผยให้เห็นกระบวนการนี้อย่างชัดเจนและน่าสนใจมากที่สุดเรื่องราวในอดีตชาติของเอมี่เกิดขึ้นในปี 1860 ในหมู่บ้านเกษตรกรรมเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษเธอเป็นเพียงเด็กสาววัย 16 ปีที่กำลังตั้งครรภ์ได้ 2 เดือนโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานโชคชะตาเล่นตลกอย่างโหดร้ายเมื่อโทมัสคนรักของเธอซึ่งเธอตั้งใจจะแต่งงานด้วยประสบอุบัติเหตุตกจากหลังคาเสียชีวิตไปก่อนหน้าเพียง1 สัปดาห์เท่านั้นในสังคมที่เคร่งครัดยุคนั้นการตั้งครรภ์ก่อนแต่งงานถือเป็นเรื่องน่าอำอายอย่างที่สุดเอมี่เล่าด้วยความเจ็บปวดว่าฉันรู้ว่าชาวบ้านจะต้องเรียกฉันว่าหญิงมากๆในกามและถ้าฉันหนีไปลอนดอนก็คงไม่พ้นต้องกลายเป็นแบบนั้นจริงๆด้วยความสิ้นหวังความกลัวที่จะนำความอัปยศมาสู่ครอบครัวและหัวใจที่แหลกสลายจากการสูญเสียคนรักเธอจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการเดินลงไปในสระน้ำใกล้หมู่บ้านดร.นิวตันบันทึกไว้ว่าสิ่งแรกที่เกือบทุกดวงวิญญาณของผู้ทำการจบชีวิตของตัวเองส่วนใหญ่มักจะอุทานออกมาทันทีหลังความตายคือโอ้พระเจ้าฉันทำเรื่องสิ้นคิดแบบนั้นลงไปได้ยังไงวิญญาณของเอมี่ไม่ได้ถูกส่งไปยังสถานที่อันมืดมิดน่ากลัวแต่กลับถูกนำทางไปยังสถานที่แห่งการเรียนรู้ที่ดูเข้มขลังและสงบมันคือห้องสมุดแห่งบันทึกชีวิตที่นั่นมีบรรณารักษ์วิญญาณซึ่งมาปรากฏในร่างชายชราผู้ดูใจดีแต่จริงจังได้เข้ามาพบเธอพร้อมกับม้วนบันทึกชีวิตและแผนภูมิต่างๆเขาเอ่ยกับเธอด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าเธอมาถึงที่นี่เร็วเกินไปนะคำพูดนี้ไม่ได้เป็นการตำหนิแต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าเธอยังมีภารกิจและบทเรียนอีกมากที่ต้องทำบนโลกแต่กลับเลือกที่จะละทิ้งมันมาเสียก่อนบรรณารักษ์ได้คลี่ม้วนบันทึกออกซึ่งบนนั้นมีเส้นชีวิตปรากฏอยู่หลายเส้นคือเส้นหนาคือเส้นทางชีวิตหลักที่เป็นไปได้มากที่สุดเส้นบางคือเส้นทางเลือกอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้หากมีการตัดสินใจที่แตกต่างออกไปบรรณารักษ์ชี้ไปที่เส้นบางเส้นหนึ่งแล้วกล่าวว่าเอมี่ได้เลือกเดินเข้าสู่กิ่งก้านที่นำไปสู่ทางตันจากนั้นเขาได้เปิดบันทึกซึ่งกลายเป็นจอภาพ3 มิติที่สมจริงเพื่อให้เธอได้ทบทวนทางเลือกต่างๆที่เธอเคยมีในวินาทีสำคัญของชีวิตนั้นสิ่งที่เอมี่ได้เห็นไม่ใช่แค่การฉายภาพซ้ำแต่เป็นการเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ในแต่ละเส้นทางอย่างสมจริงฉากที่1ฉากความเป็นจริงที่เจ็บปวดเธอเห็นภาพตัวเองเดินลงไปในสระน้ำจมดิ่งสู่ความมืดมิดและจบชีวิตลงเป็นการเผชิญหน้ากับผลของการตัดสินใจของเธอโดยตรงฉากที่2หนทางที่เลวร้ายกว่าจอภาพฉายให้เห็นว่าถ้าหากเธอไม่จบชีวิตของตัวเองแต่เลือกหนีไปลอนดอนตามลำพังชีวิตของเธอก็จะน่าเศร้าไม่แพ้กันพ่อแม่ของเธอทะเลาะกันเรื่องความอับอาย
และให้เงินเธอมาเล็กน้อยเพื่อเอาตัวรอดในเมืองใหญ่นั้นเธอต้องกลายเป็นคนไร้บ้านใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนและสุดท้ายก็เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยส่วนลูกของเธอก็กลายเป็นเด็กกำพร้าและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเช่นกันฉากที่3ทางรอดที่ถูกมองข้ามในฉากสุดท้ายนี้คือเส้นทางที่นำไปสู่ทางรอดที่ดีที่สุดพ่อแม่ของเธอไม่ได้ขับไล่เธอทันทีแต่รอจนกระทั่งมีคนขายของเร่ร่อนเดินทางผ่านมาและได้จ่ายเงินเพื่อให้เขาพาเธอไปยังหมู่บ้านอื่นที่ห่างไกลที่นั่นเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ทำงานในร้านเบเกอรี่และได้พบกับผู้ชายใจดีที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วคนหนึ่งที่ยอมรับทั้งเธอและลูกในท้องของเธอพวกเขาแต่งงานกันและมีลูกด้วยกันอีกหลายคนแม้จะเป็นชีวิตที่ยากลำบากแต่ก็เป็นชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความรักการได้เห็นทางเลือกที่3ทำให้เอมี่ตระหนักได้ว่าชีวิตยังมีทางออกเสมอแม้ในยามที่มืดมนที่สุดเธอได้เรียนรู้ว่าความกลัวและความสิ้นหวังได้บดบังปัญญาของเธอจนหมดสิ้นหลังจากนั้นดวงวิญญาณของเอมี่ไม่ได้ถูกลงทันใดๆแต่เธอเลือกที่จะทำการไถ่บาปด้วยตัวเธอเองเธอเลือกที่จะใช้เวลาในโลกวิญญาณนานถึง100 ปีอุทิศเวลาส่วนใหญ่ในห้องสมุดแห่งชีวิตเพื่อศึกษาทบทวนการตัดสินใจของตัวเองและผู้อื่นอย่างลึกซึ้งกรณีศึกษาที่2กฎแห่งกรรมและการสลับบทบาทกระจกสะท้อนแห่งการกระทำเรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในห้องให้คำปรึกษาของดร.นิวตันกับเบลินดาหญิงวัย47 ปีผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่กลับต้องต่อสู้กับความรู้สึกเศร้าโศกและการถูกทอดทิ้งที่เกาะกุมจิตใจเธอมาตลอดชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุมันเป็นความเจ็บปวดที่ฝังลึกเกินกว่าเหตุการณ์ในชีวิตปัจจุบันจะอธิบายได้แม้แต่การเลิกลากับคู่มั่นสจวตเมื่อ20 ปีก่อนซึ่งเป็นฝ่ายเธอที่เลือกเดินจากมาเองก็ยังทิ้งรอยแผลบางอย่างไว้ในใจราวกับว่าการตัดสินใจครั้งนั้นไม่ใช่ของเธออย่างแท้จริงเมื่อดร.นิวตันนำเธอเข้าสู่ภวังค์แห่งการสะกดจิตภาพยนตร์เรื่องยาวที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอก็เริ่มฉายขึ้นภาพในภวังค์พาเธอย้อนกลับไปที่บ้านไร่ขนาดใหญ่ใกล้เมืองบาธประเทศอังกฤษในปี 1897 ในภพชาตินั้นเบลินดามีชื่อว่าอิลิซาเบธภรรยาผู้อ่อนหวานและแสนเปราะบางฉากที่ปรากฏขึ้นคือฉากที่หัวใจสลายที่สุดในชีวิตของเธออยู่มาวันหนึ่งสแตนลีย์สามีของเธอหลังจากแต่งงานกันมา5 ปีกำลังจะจากเธอไปเอลิซาเบธในชุดกระโปรงยาวกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นไม้เย็นเฉียบ2 มือของเธอกำฉายเสื้อโค้ทของเขาไว้แน่นขณะที่ร่างของเธอกำลังถูกลากไปตามโถงทางเดินเสียงของเธอสั่นเครือและเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาได้โปรดเธอค่ะสแตนลีย์อย่าไปเลยฉันจะพยายามทำให้คุณมีความสุขมากกว่านี้ได้โปรดแต่แววตาของสแตนลีย์นั้นว่างเปล่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกผมแค่เบื่อที่นี่ผมต้องไปดูโลกภายนอกเขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่เด็ดขาดเขาค่อยๆแกะมือเธอออกร่างของเธอร่วงลงไปกองกับพื้นตรงบันไดหน้าบ้านเธอทำได้เพียงมองดูชายที่เธอรักสุดหัวใจควบม้าจากไปจนลับสายตาทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและหัวใจที่แหลกสลายชีวิตหลังจากนั้นของอิลิซาเบธคือการรอคอยที่ไม่มีวันสิ้นสุดเธอไม่ยอมจากฟาร์มไปไหนปล่อยให้ทุกอย่างรอบตัวทรุดโทรมลงไปพร้อมกับจิตใจของเธอยังคงรอคอยสามีที่ไม่เคยหวนกลับมาจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของเธอหมดลงด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ในปี 1919 เมื่ออิลิซาเบธเสียชีวิตลงวิญญาณของเธอกลับเลือกที่จะอยู่รอสแตนลีย์ที่ฟาร์มนั้นด้วยความยึดติดและความเจ็บปวดนั้นรุนแรงมากจนเธอกักขังตัวเองไว้ในภพภูมิเดิมกลายเป็นผีที่วนเวียนอยู่ในบ้านไร่แห่งความทรงจำเธอใช้เวลา4 ปีในโลกมนุษย์ซึ่งเธอรู้สึกเหมือนแค่ไม่กี่สัปดาห์ในการวนเวียนส่งเสียงร้องคร่ำครวญทำสิ่งของตกหล่นเพื่อแสดงความไม่พอใจและขับไล่ทุกคนที่อาจจะเข้ามาซื้อที่ดินผืนนี้เธอทำทุกอย่างเพื่อรักษาสถานที่แห่งนี้ไว้เผื่อว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาจนกระทั่งวันหนึ่งเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตาก็ดังขึ้นพอแล้วไม่ใช่หรือเสียงนั้นเป็นของโดนีผู้มีตำแหน่งผู้ถ่ายถอนวิญญาณที่หลงทางเขาปรากฏกายในร่างชายแก่ใจดีเหมือนผู้น้อยในนิทานมีหนวดเคราและสวมหมวกเก่าๆเขาไม่ได้บังคับแต่ใช้วิธีที่อ่อนโยนชวนให้เธอเดินทางต่อไปยังโลกวิญญาณที่ซึ่งเธอจะได้พบคำตอบและได้พบกับสแตนลีย์อีกครั้งในรูปแบบที่แท้จริงเมื่อวิญญาณของอิลิซาเบธได้เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ในโลกวิญญาณแล้วภาพยนตร์ทั้งเรื่องก็มาถึงจุดคลี่คลายที่น่าสนใจที่สุดสจ๊วตคู่มั่นที่เบลินดาทิ้งมาในชาติปัจจุบันก็คือดวงวิญญาณดวงเดียวกับสแตนลีย์สามีที่เคยทอดทิ้งเธอในชาติอดีตนั่นเองสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การแก้แค้นแต่เป็นแผนการเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบและยุติธรรมที่สุด
ซึ่งทั้งสองดวงวิญญาณได้ตกลงร่วมกันมาก่อนเกิดบทเรียนของสแตนลีย์ในร่างสจ๊วตเขาจำเป็นต้องเรียนรู้และสัมผัสถึงความเจ็บปวดรวดร้าวจากการถูกคนที่รักที่สุดทอดทิ้งเพื่อให้เข้าใจผลของการกระทำของตัวเองในชาติที่แล้วอย่างลึกซึ้งถึงแก่นวิญญาณบทเรียนของเอลิซาเบธในร่างเบลินดาเธอจำเป็นต้องสวมบทบาทเป็นฝ่ายที่จากไปเพื่อที่จะเข้าใจความรู้สึกอึดอัดและความต้องการอิสรภาพที่เคยผลักดันให้สแตนลีย์ต้องหนีไปจากชีวิตคู่เธอได้เรียนรู้ว่าการกระทำของเขาไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังแต่มาจากความต้องการที่จะเป็นอิสระซึ่งเป็นความรู้สึกเดียวกับที่เธอมีในชาติปัจจุบันเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าจากอีกมิติหนึ่งแต่คือภาพสะท้อนชีวิตของเราทุกคนกฎแห่งกรรมคือบทเรียนที่จิตวิญญาณของเราออกแบบขึ้นมาเองทุกความเจ็บปวดทุกอุปสรรคคือกระจกเงาที่สะท้อนผลของการกระทำในอดีตเพื่อให้เราได้เรียนรู้และสร้างความสมดุลดังนั้นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาชีวิตจึงไม่ใช่การหนีปัญหาด้วยวิธีการต่างๆแต่คือการเผชิญหน้าทุกปัญหาด้วยสติผู้ที่กุมชะตาชีวิตของเราไว้ไม่ใช่ใครอื่นแต่คือตัวเราเองทั้งในภพนี้และภพหน้าโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ